นูวันนี้นะคะก็จะเป็นผัดวุ้นเส้นไส้กุ้งนะแต่จะบอกว่ามันไม่ธรรมดาตรงที่ว่าผัดวุ้นเส้นของเราเนี่ยมันจะเหมือนกุ้งอบวุ้นเส้นเลยแต่เราใช้วิธีการผัดค่ะเอาเรามาดูส่วนผสมกันนะคะอย่างแรกเลยก็คือวุ้นเส้นนะวุ้นเส้นกุ้งนะคะหัวเทียมพอเราพัดนะเราต้องใช้หัวเทียมซับพักขึ้นชายค่ะขึ้นชายนี่เราไว้ใส่ดังสุดเลยนะคะเอากลิ่นมันทีนี้เครื่องปรุงของมันนะคะก็มีลักๆก็คือน้ำปลานะคะน้ำปลาซีอิ๊วข้าวจะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้น้ำตาลเล็กน้อยค่ะนี่เราจะใส่น้ำพริกเผาด้วยนะคะน้ำพริกเผาแล้วก็สิ่งที่ทำให้รสชาติผัดวุ้นเส้นของเราเหมือนกุ้งอบวุ้นเส้นเลยก็คืออันนี้ค่ะผงกะหรี่นะคะผงกะหรี่จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันแต่พอดีแถวบ้านจิ๊กมีเป็นแบบนี้นะคะก็เลยใช้แบบนี้นะทีนี้เราไปดูวิธีการปรุงกันเลยค่ะโอเคเรามาผัดวุ้นเส้นกันนะคะตั้งน้ำมันให้ร้อนพอน้ำมันร้อนเราก็ใส่หัวเทียมที่เราทับไว้นะคะเดี๋ยวหัวเทียมไม่หอมเผาเลยเดี๋ยวหัวเทียมหอมเลยนะคะหลังจากหัวเทียมเราหอมแล้วนะคะเราก็ใส่กุ้งเลยค่ะอาจจะใส่นี่เล็กหน่อยใส่ไปสักนิดค่ะทีนี้เราก็มาปรุงค่ะสีข้าวนะคะสีข้าวน้ำปลาอย่างละเล็กละน้อยเสร็จแล้วก็ผงกะหรี่นิดนึงนะคะผงกะหรี่นิดนึงเอากลิ่นเฉยๆโอเคแล้วก็เป็นน้ำพริกเผาค่ะน้ำพริกเผานี่เราใส่เผื่อให้มันได้สีสันนะคะก็ไม่ต้องเยอะเหมือนกันเล็กน้อยเหมือนกันนะคะแล้วก็เราเติมน้ำเลยค่ะพริกเขาจะทำให้วุ้นเส้นของเราซีซุ่มนะคะเดี๋ยวมันค่อยค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นไปเลยเราจะวุ้นเส้นของเราคลุกกับน้ำนี่นะคะนี่แบบนี้ค่ะมันจะได้ตัวสูงนะเราคลุกทุกย่างข้าวกันแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ขึ้นช่ายค่ะใส่ลงไปเลยนี่ว่าเป็นอันเสร็จค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะวุ้นเส้นของเราก็จะนุ่มด้วยค่ะรอเสิร์ฟนะคะ